ลาโอ้ยเสร็จแล้วไอ้ต้องไล่วินดิเป็นพิษสิปลาหลายแถวนี้วะมึงไม่ได้ปลาเลยต้องไอ้ต้องปลามึงล้มก็แย่แม่นกไปก็ท่ามากๆเลยโอ้นกไปไล่นกไปไล่นกไปไล่นกกันเบิดเอาบ่ได้ไปไล่จับนกมันไปเดี๋ยวจะไปขึ้นนู่นเหรอเบื่อเขาเล่นนกคนละนกเนี่ยมันจะไปเอาดอกไม้เนี่ยเราเคยไปสูงที่โต๊ะกันเลยเป็นไรอ่ะนี่สูงเลยนะเขาต้องเวทเขาได้ปลาเขาได้สักตัวงานโต๊ะได้ติดเต่าสูงนะนี่โอ้นี่นั่งจับโอ้จักผมสั่งจับอันนี้อย่างอ้อมไปพูนว่าขนาดนั้นอย่างอ้อมมาเนาะเอาไว้ไปขึ้นได้ฮะนี่ไปลงเลยเดี๋ยวไปเห็นขวางเลยเรื่องอะไรกระต่ายครับดิไปกระต่ายครับเดี๋ยวใช่ไหมอะไรเจ้านกวะหรือกระต่ายฮะอันนี้ไปไหนล่ะอันนี้อยู่บนหัวเรื่องหัวนั่นเวทไปไหนแล้วไหนมันบินแล้วดีแล้วโอ้กระต่ายยังว่าบินนกดิฮะไอ้ติ้งเป็นนกนี่บินลงมาเนี่ยนี่แหละป้าเห็นกระต่ายเมื่อกี้
นี้เขาอย่างนี้อันนี้ เขาให้อย่างนี้ผมว่าได้ด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้นมากนั่นแม่นมากที่เขากินนั่นเดียวแม่นนี่มากแมปโป้แม่นบอกนี่อ้อมไปมือสุดละกินปลาได้เนี่ยบอกกินปลาได้เนี่ยบอกเกี่ยกับก้อยปลาได้เนี่ยบอก นี่เก็บให้ไป อันนี้เขาห้องกระถินปลาเลยสไลด์สไลด์ต้องสแกนเลย